สดีค่ะทุกคนวันนี้ป้าดอกไม้ก็มีโอกาสได้มาลงเรือนะคะกับลุงโคลดค่ะเรือตกปลาเราจะไปตกปลาที่ลักเลมงหรือว่าทะเลสาบเจนีวานะตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือนะคะทุกคนดูค่ะสองฝั่งจะมีใบบัวนะคะในช่วงฤดูร้อนที่นี่ก็จะมีดอกบัวสีชมพูค่ะสวยดีค่ะดูค่ะตรงนั้นก็มีนี้น่าจะมีแดดค่ะไม่ถือว่าไม่แย่เท่าไหร่ค่ะเรือตกปลาของลุงโคลดค่ะทุกคนก็ยังไม่ถึงลักเลมงนะคะทุกคนอีกสักพักค่ะอีกสักพักค่ะอากาศตอนเช้าก็จะหนาวเย็นๆค่ะทุกคนก็ต้องใส่เสื้อผ้าที่อบอุ่นค่ะคอยลุ้นกันนะคะวันนี้ลุงโคลดและเพื่อนเขาจะตกปลาได้กี่ตัวค่ะทุกคนนี่ค่ะทุกคนเราเข้ามาในโซนของลักเลมงแล้วนะคะถึงแล้วค่ะดูบรรยากาศยามเช้าค่ะทุกคนค่ะทุกคนในระหว่างที่รอลุงโคลดและเพื่อนของเขาเตรียมอุปกรณ์ตกปลาเรามาชมบรรยากาศรอบๆทะเลสาบเจนีวาหรือว่าลักเลมงกันนะคะทุกคนวันนี้เขาก็ตกปลาแบชกันนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดยังไงได้ปลาแล้วป้าดอกไม้จะให้ดูกันค่ะอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ตกปลาก็เป็นคันเบ็ดนะคะเหยื่อก็จะเป็นแบบเป็นพลาสติกบ้างเป็นพลาสติกแบบนี้นะคะคอตกปลาฟิชเชอร์แมนจะรู้ดีค่ะประมาณนี้ค่ะแล้วก็บางทีก็จะใช้เหยื่อเป็นเดี๋ยวป้าดอกไม้ให้ดูใช้เหยื่อเป็นหนอนแมลงวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้ค่ะทุกคนมีเยอะค่ะบางทีก็ใช้เหยื่อพลาสติกประมาณนี้ค่ะเยอะอย่างเงี้ยค่ะดูค่ะประมาณนี้ค่ะเหยื่อตกปลาลูกพี่ก็กำลังลุ้นเต็มที่ค่ะตกปลาค่ะยังไม่ได้สักตัวอันนี้ก็จะเป็นคันเบ็ดของป้าดอกไม้นะคะบางทีก็เปลี่ยนบ้างค่ะทุกคนก็จะประมาณนี้แหละค่ะเหยื่อก็เป็นพลาสติกบ้างใช้แบบเป็นหนอนแมลงวันบ้างอย่างที่ป้าดอกไม้ให้ดูเมื่อตะกี้นี่ค่ะ9 โมงเช้าครึ่งแล้วค่ะทุกคนชมบรรยากาศไปพลางๆก่อนนะคะเพราะว่าลุงโคลดและเพื่อนเขายังตกปลาไม่ได้ค่ะมันก็เป็นบางวันค่ะการตกปลาทุกคนสำหรับการตกปลาที่ลักเลมงหรือว่าทะเลสาบเจนีวานั้นผู้ที่มาตกปลาต้องมีใบอนุญาตหรือว่า permis de pêche นะคะทุกคนสำหรับของป้าดอกไม้นั้นป้าดอกไม้จะจ่ายปีละ60 ฟรังก์นะคะแล้วก็ของลุงโคลดรวมทุกอย่างก็130 ฟรังก์ค่ะถ้าเป็นรายวันอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเพื่อนบางคนเขาอยากมาจอยด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะจ่ายวันละ10 ฟรังก์นะคะทุกคนปริมาณปลาก็คนละ100 ตัวค่ะสำหรับปลาแปสนะคะทุกคนแต่จริงๆอ่ะไม่ได้ถึง100 ตัวหรอกค่ะ40-50ก็กลับบ้านแล้วค่ะทุกคนจริงบอกว่าปลาค่ะว้าวเซปามันมองเทมัวซินเตอร์เพลว้าวนี่ก็คือปลาแปสนะคะทุกคนปลาลุงโคลดได้ปลาอีกแล้วค่ะตัวสวยค่ะทุกคนชมบรรยากาศกันไปด้วยค่ะทุกคนอย่าเสียโอกาสนะคะอย่าพลาดโอกาสป้าดอกไม้ด้วยค่ะลงมาทะเลสาบทั้งทีมันก็ต้องถ่ายวิวให้ทุกคนได้รับชมด้วยค่ะไหนๆก็มาแล้วค่ะตอนนี้ก็สายแล้วค่ะ10 โมงกว่าๆแล้วค่ะทุกคนเห็นลุงโค้ดเจอได้นะแต่มันมีแต่ตัวเล็กๆค่ะก็ปล่อยลงน้ำไปป้าดอกไม้จะลองดูสักตั้งค่ะทุกคนนี่ทุกคนเดี๋ยวป้าดอกไม้ให้ดูเลยค่ะได้ปลา1 ตัวค่ะนี่
ปลาแปชค่ะ นี่ไซส์พอดีค่ะทุกคนเอานี่เลยค่ะทุกคนปลาที่ได้วันนี้ค่ะทุกคนคะวันนี้ไม่ค่อยมีปลาค่ะป้าดอกไม้คิดว่าพอแล้วค่ะ ได้ปลาตัวเดียว ป้าดอกไม้จะเก็บอุปกรณ์ตกปลาแล้วค่ะทุกคนแล้วก็จะกลับบ้านไปทำอาหารทานมื้อเที่ยงแล้วค่ะ คนป้าดอกไม้คิดว่าวันนี้คงพอแล้วค่ะป้าดอกไม้เก็บอุปกรณ์แล้วสำหรับวันนี้ป้าดอกไม้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ มาตกปลาให้ทุกคนได้ชมกันว่าที่นี่เขาตกปลายังไงเขาใช้อุปกรณ์ยังไงเขาใช้วัตถุดิบเขาใช้เหยื่อยังไงค่ะป้าดอกไม้ก็ให้ชมกันพอคร่าวๆนะคะทุกคนอธิบายพอสังเขปค่ะที่ลักเลมงหรือว่าทะเลสาบเจนีวานี้นะคะทุกคนก็ทุกปีพวกเราก็จะมากันค่ะทุกคนในช่วงฤดูร้อนในช่วงฤดูร้อนปีหน้าป้าดอกไม้อาจจะพาทุกคนมาชมอีกครั้งค่ะจะตกปลาตัวใหญ่ๆให้ชมกันค่ะป้าดอกไม้คิดว่ามันต้องมีสักวันค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ป้าดอกไม้ก็จะขอลาทุกคนไปก่อนนะคะทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีสุขภาพแข็งแรงโชคดีเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ